พ่อบ้านสตูดิโอสวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในช่วงของพ่อบ้านโซล่าครับวันนี้ครับก็ยังอยู่ในส่วนของวงจรกริดกูกันอีกสักหนึ่งคลิปนะครับนะว่าวงจรกริดกูเนี่ยมันมีข้อควรระวังยังไงบ้างนะครับเพราะว่าถ้าเราเอาไปต่อใช้งานนะครับถ้าเกิดเราต่อไม่เป็นต่อไม่ถูกต้องนะครับก็อาจจะทำให้เครื่องอินเวอร์เตอร์ของเราเสียหายได้นะครับแล้วก็อาจจะเกิดไฟดูดไฟช็อตได้ด้วยนะครับทีนี้ก่อนจะเข้าเนื้อหาครับก็ผมจะขออนุญาตแก้ไขข้อมูลกันสักนิดนึงนะครับจากเดิมเนี่ยที่ผมเคยพูดว่าวงจรกริดกูเนี่ยมาจากอาจารย์ไก่นะครับอาจารย์ไก่กุ๊กไก่บรรลัยการช่างนะก็มีสมาชิกนะครับให้ข้อมูลเข้ามานะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยวงจรกริดกูนะครับคนแรกที่เรียกเนี่ยคือพระอาจารย์นันนะครับสมัยที่ท่านตะเวนให้คำแนะนำนะการใช้งานโซลาร์เซลล์กับคนทั่วไปก่อนที่ท่านจะบวชนะครับก็ผมได้ข้อมูลมาแล้วนะครับก็ยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกนะครับที่แจ้งข้อมูลกันเข้ามาด้วยนะครับทีนี้มาเข้าเรื่องของเรานะครับก่อนอื่นเลยก็คือผมต้องแจ้งสมาชิกกันก่อนนะว่าจริงๆแล้วหัวข้อนี้เนี่ยเดิมทีเดียวเนี่ยผมตั้งใจจะพูดแซมไว้ในคลิปที่ผมจะเอามาต่อทดลองใช้งานจริงนะครับแต่ก็มีเพื่อนๆสมาชิกนะครับแจ้งเข้ามานะเกี่ยวกับเรื่องข้อควรระวังในการต่อใช้งานนะครับเกี่ยวกับเรื่องการต่อสายดินนะครับจาก AC out ของเครื่องอินเวอร์เตอร์เนี่ยถ้าเราต่อใช้งานนะครับร่วมกับวงจรกริดกูนะครับเข้าช่อง PV in เนี่ยนะครับแล้วเครื่องอินเวอร์เตอร์ของเรามีการต่อสายดินนะครับแล้วเอาช่องหนึ่งของ AC out จากเครื่องอินเวอร์เตอร์เนี่ยลงไปทำสายดินนะครับอันเนี้ยจะทำให้เกิดความเสียหายกับเครื่องอินเวอร์เตอร์ได้นะครับเพราะว่าเราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเครื่องอินเวอร์เตอร์เนี่ยมันจะมีไฟออกมาทั้งหมด2เส้นนะครับถ้าเกิดเราเอาวงจรกริดกูนะครับไปต่อกับเครื่องที่ทำการลงกราวหรือว่าลงสายดินในช่อง AC out ของเครื่องอินเวอร์เตอร์ก็จะทำให้เกิดความเสียหายได้นะครับเครื่องก็ช็อตพังกันเลยทีเดียวนะครับกับอีกท่านหนึ่งนะครับที่แจ้งในส่วนของข้อมูลนะครับเรื่องไฟรั่วหรือไฟช็อตนะครับที่ย้อนเข้าไปหาแผงนะครับกรณีที่เราใช้เป็นไดโอดบลิดนะครับแบบตัวเดียวนะแบบตัวเดียวก็คือเราต่อช่อง AC in เข้า2ช่องนี้ถูกต้องไหมครับ2ช่องนี้นะแล้วเราต่อแผงโซลาร์เซลล์นะครับ PV in นะอันนี้เป็นขั้วบวกเป็นขั้วลบแล้วตรงนี้ก็เป็นช่องออกมาใช้งานถ้าเราใช้ตัวเดียวนะครับมันก็จะมีไฟย้อนขึ้นไปได้นะครับขึ้นไปหาแผงนะเพราะว่าไดโอดบลิดนะครับแบบนี้นะแม้จะมีการแปลงจากไฟ AC นะครับมาเป็น DC แล้วเนี่ยแต่ว่ามันไม่ได้มีการแยกไอโซเลตนะครับแยกไอโซเลตนะมันก็เลยยังมีไฟอยู่ทั้ง2เส้นนะครับมีไฟอยู่ทั้ง2เส้นนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใช้ไดโอดบลิดแบบ1ตัวเนี่ยนะครับแล้วเราอย่างที่บอกครับก็คือ AC นะ AC ไลน์ช่องไลน์ AC ช่อง N นะครับก็คือนิวตันนะแล้วตรงนี้เป็น PV แผงโซลาร์เซลล์บวกขั้วบวก PV แผงโซลาร์เซลล์ขั้วลบนะครับถ้าเราต่อแบบนี้นะมันจะมีไฟย้อนนะครับก็เลยเป็นที่มานะครับของการทำคลิปนี้ออกมาก่อนนะแยกกับคลิปที่จะต่อใช้งานจริงนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมนะครับได้ทราบถึงนะครับข้อควรระวังในการต่อใช้งานนะให้มันมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับจากการใช้งานในวงจรนี้เพราะที่ผมได้ทำคลิปออกไปนะก่อนหน้านี้นะครับก็ยังเป็นเพียงการทดลองนะการทดลองหาทางใช้งานหรือว่าเป็นแนวทางในการใช้งานนะครับเพื่อเป็นแผนสำรองนะกรณีที่นะครับมีการประกาศใช้กฎระเบียบใหม่จากกฟผ.นะครับซึ่งถ้าเกิดหากมีการออกระเบียบใหม่อะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับแล้วมันมีการห้ามต่อช่อง AC in ขึ้นมาจริงๆเนี่ยนะครับในเครื่อง Hybrid Inverter เพราะว่าก่อนหน้านี้ครับเราก็จะเห็นเนาะหนังสือที่ออกมานะครับว่าเป็นแนวทางปฏิบัติงานนะครับ
สำหรับกฟผก2หรือว่าที่เป็นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะในโซนเขตจังหวัดภาคตะวันออกนะครับเราก็จะเห็นตรงนั้นออกมาแล้วนะครับถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ใช่เป็นระเบียบการใช้งานจริงๆนะมันยังคงเป็นเพียงแนวทางการปฏิบัติเฉยๆนะครับสำหรับในกฟผก2นะซึ่งณตอนนี้มันก็ยังไม่มีระเบียบตรงนี้ออกมาใช้งานทั่วประเทศหรือว่าบังคับใช้งานทั่วประเทศนะครับและเท่าที่ทราบเลยจริงๆตอนนี้นะครับก็คือจะต้องเป็นระบบออนกริดนะถึงจะต้องไปขออนุญาตใช้งานเพื่อทำการขอขนานไฟต่อไปนะครับทีนี้ผมก็จะยกนะครับข้อมูลจากท่านสมาชิกนะครับท่านหนึ่งนะที่ให้ข้อมูลมานะครับเดี๋ยวท่านลองฟังดูก่อนนะเขาแจ้งไว้ประมาณนี้นะครับสบายใจได้สอบถามเจ้าหน้าที่การไฟฟ้ากฟผแล้ววงเล็บหลานผมเองอยู่ในแผนกคุมการติดตั้งโซลาร์เซลล์โดยเฉพาะมีความรู้เรื่องไฟฟ้ากำลังอิเล็กทรอนิกส์และไอทีเป็นอย่างดีทีนี้เขาตอบมาเป็นข้อๆครับปัจจุบันไม่มีระเบียบที่เป็นข่าวดังกล่าวนี่ข้อ1นะครับข้อที่2ครับแผนกจดมิเตอร์ไม่รู้เรื่องระบบไฟฟ้าพอเห็นมีแผงโซลาร์เซลล์ก็จะมาแจ้งให้แผนกโซล่าไปตรวจนี่คือข้อที่2นะครับข้อที่3นะครับแผนกโซลาร์เซลล์พอไปตรวจแล้วเห็นว่ามีไฮบริดออฟกริดอินเวอร์เตอร์ก็เข้าใจไม่บังคับให้เขียนแบบหรือให้ติด ATS แต่อย่างใดเพียงแต่แจ้งแผนกมิเตอร์ให้เอาดิจิตอลมิเตอร์ไปติดเพื่อว่ากรณีหากมีไฟย้อนตัวเลขการใช้งานจะไม่ย้อนไปด้วยหรือมีการหักลบการทำให้การไฟฟ้าเสียรายได้นะครับวงเล็บถึงไม่ติด PV กฟผก็มีแผนที่จะเปลี่ยนเป็นดิจิตอลมิเตอร์ให้ชาวบ้านอยู่แล้วกำลังทยอยเปลี่ยนอยู่นะครับข้อต่อไปครับข้อที่4เนาะการดึงไฟบ้านเข้าช่อง AC in ในอินเวอร์เตอร์กฟผเข้าใจดีว่าไฟมันย้อนไม่ได้เพราะมันมี ATS อยู่ข้างในและก็เข้าใจว่าเป็นการดึงไฟบ้านไปใช้โหลดหรือดึงไปชาร์จแบตกฟผไม่ได้เสียหายอะไรนะครับต่อไปครับก็ข้อที่5เนาะการแปลงไฟบ้านเป็นไฟ DC ไปขนานกับ PV ก็เข้าใจดีสามารถทำได้ไม่ผิดอะไรนะครับข้อที่6ครับสรุปคือหากเป็น Hybrid Off Grid Inverter กฟผจะไม่มายุ่งอะไรเพียงแต่ให้เปลี่ยนเป็นมิเตอร์ดิจิตอลเท่านั้นนะครับข้อที่7ครับแต่ผมไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่กฟผทุกแห่งจะเข้าใจตรงกันหรือไม่นะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับที่เพื่อนสมาชิกได้แจ้งเข้ามานะว่าหลานเขาเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่อยู่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแห่งหนึ่งนะครับแล้วก็อยู่แผนกที่เกี่ยวกับโซลาร์เซลล์โดยเฉพาะเลยนะก็เรามาทำความเข้าใจก่อนนะครับคือผมว่าเนี่ยเรื่องนี้นะครับน่าจะขึ้นอยู่กับดุลพินิจนะดุลพินิจของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในแต่ละจังหวัดด้วยนะครับว่าเขามีดุลพินิจยังไงบางที่บอกได้บางที่บอกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะเป็นส่วนนั้นมากกว่าเพราะว่ามันยังไม่มีระเบียบอะไรที่ชัดเจนนะในส่วนของเครื่องไฮบริดอินเวอร์เตอร์นะครับนะเพราะว่าระเบียบจริงๆเนี่ยกฎระเบียบจริงๆเนี่ยเขาคุมแค่ในส่วนของเครื่องที่เป็นระบบออนกริดเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นพอมันแตกแยกลายออกมาเนี่ยนะครับมันจะมีเครื่องที่เป็นไฮบริดที่เป็นระบบออนออฟกริดนี่แหละครับที่มันเป็นปัญหาอยู่นะเขาทางก2เนี่ยกฟผก2เนี่ยเขาถึงออกแนวทางปฏิบัติของตัวนั้นออกมาเพราะเขาบอกว่าเขาแยกไม่ออกนะครับอันนั้นก็เลยเป็นที่มาที่ไปนะซึ่งในอนาคตเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีระเบียบอะไรออกมาหรือเปล่านะครับนะเราออกมาแล้วมันจะเป็นแบบไหนนะก็จากที่เราเห็นนะครับหนังสือนะที่เป็นแนวทางปฏิบัติก็จะเห็นว่าเขาทางกฟผเองเนี่ยเขาก็เตรียมแนวทางนะครับในเรื่องของการใช้งานโซลาร์เซลล์นะที่อาจจะเป็นระเบียบนะครับออกมาเพิ่มเติมนะอันนี้ก็คือเราก็คาดการไว้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราออกมานะครับหาแนวทางสำรองนะในการรับมือนะครับเพราะว่าเราเองก็ไม่อยากจะเสียเวลานะในการไปติดต่อหน่วยงานนะที่มันมีความยุ่งยากใช้ระยะเวลาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทราบกันอยู่นะครับรวมไปถึงค่าใช้จ่ายนะในการดำเนินการนะครับซึ่งมันก็มีค่าใช้จ่ายแล้วก็
เท่าที่ได้ยินมานะครับในการขอขนานไฟก็ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับนะมันก็เลยเป็นที่มานะครับว่าเราจะหาระบบนะครับหรือหาอะไรเนี่ยมาประยุกต์ใช้นะครับให้มันใช้งานได้แบบถูกต้องนะไม่ผิดระเบียบไม่ผิดกฎหมายนะครับก็เท่านั้นเองนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับมันก็ขึ้นอยู่กับผู้ใช้งานระบบโซลาร์เซลล์ด้วยนะว่ามีจิตสำนึกมากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่าเครื่องไฮบริดอินเวอร์เตอร์บางรุ่นนะมันเป็นระบบ on off grid นะครับ on off grid ก็คือมันสามารถตั้งเป็น on grid ก็ได้หรือว่าตั้งเป็น off grid ก็ได้ในเครื่องเดียวกันนะเราแค่เข้าไปปิดเปิดในเมนูของตัวเครื่องนะครับทีนี้มันก็จะมีผมเรียกเป็นคนเห็นแก่ตัวแล้วกันเนาะคนเห็นแก่ตัวบางคนนะที่ไปแอบเปิดระบบนี้นะให้เป็นระบบ on grid นะครับหรือบางคนอาจจะเรียกว่าเป็นพวกแอบกริดนะครับแต่มันก็เป็นส่วนน้อยนะครับก็คือเขาไปเปิดเนี่ยเพื่อที่ว่าจะให้ไปดันหม้อมิเตอร์นะให้ไฟมันหมุนย้อนเพื่อที่ว่าค่าไฟเขาจะได้ถูกลงนะครับมันก็เลยเป็นที่มาที่ไปนะของปัญหาอะไรหลายๆอย่างนะก็อย่างที่เราเห็นกันนะจนเกิดเป็นหนังสือแนวทางปฏิบัตินะครับตามที่ได้เป็นข่าวก่อนหน้านี้นะครับฉะนั้นคนใช้งานนะผู้ใช้งานโซลาร์เซลล์เองเนี่ยก็มันก็ต้องมีจิตสำนึกนะครับแล้วก็มีความรับผิดชอบตรงนี้ด้วยนะครับอย่าคิดจะเอาแต่ประโยชน์ฝ่ายเดียวนะครับผมว่ามันไม่คุ้มนะครับทีนี้มาเข้าเรื่องของเราต่อกันเลยนะครับก็มีสมาชิกนะสอบถามกันเข้ามาอีกเหมือนกันนะครับว่าระบบกิจกูเนี่ยพอเราต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยจากคาปาแล้วเนี่ยไปเข้าช่องไหนนะครับของเจ้าอินเวอร์เตอร์นะเดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยพอเราเอามาตรงนี้แล้วนะครับก็คือไฟที่ออกมาจากคาปานะครับเราเอาไปเข้าช่อง PV in ของ Hybrid Inverter หรือเครื่องอินเวอร์เตอร์ได้เลยนะครับแต่มันก็มีข้อควรระวังนะซึ่งผมกำลังจะพูดนะครับว่ามันจะมีข้อควรระวังอะไรบ้างนะครับก็อย่างที่บอกครับว่าก่อนหน้านี้ผมไม่ได้พูดนะก็เพราะอะไรนะครับแล้วก็สาเหตุที่ผมยังไม่ได้ต่อใช้งานเนี่ยก็เพราะว่าผมเองยังไม่ได้ขึ้นแผงนะผมมีแผงแค่แผงเดียว2แผงนะตามที่ผมเคยถ่ายให้ดูอยู่นะครับก็เลยเอาตรงนั้นแผงแค่ตรงนั้นมาทดลองต่อเพื่อทำการทดลองเฉยๆนะครับทีนี้เราก็มาพูดนะครับในส่วนของข้อควรระวังจริงๆกันดีกว่านะครับในส่วนของข้อแรกนะครับก็คือเครื่องอินเวอร์เตอร์นะครับที่จะใช้การผสมไฟนะครับจากวงจรกริดกูนะครับห้ามต่อสายดินที่ช่อง AC out เด็ดขาดนะครับห้ามต่อเด็ดขาดนะครับเพราะว่าการทำงานนะครับเมื่อมันผ่านไดโอดบิตนะครับไดโอดบิตเนี่ยอย่างที่ได้อธิบายไปในคลิปก่อนนะครับมันจะทำหน้าที่ในการตัดคลื่นนะครับที่เป็นคลื่นลบนะครับคลื่นกระแสสลับของคลื่นลบออกนะครับแล้วก็มันก็จะออกมาเป็นไฟกระแสตรง DC นะครับแต่มันไม่ได้แยกไอโซเลตนะครับมันไม่ได้แยกไอโซเลตเพราะฉะนั้นพอมันแปลงออกมาแล้วเนี่ยมันก็ยังมีไฟอยู่ทั้ง2เส้นเลยครับไม่ว่าจะเป็นขั้วบวกหรือขั้วลบนะครับไม่ว่าจะเพราะว่าถึงมันจะแปลงเป็น DC แล้วแต่มันก็ยังมีไฟมาทั้ง2เส้นเพราะว่ามันไม่ได้แยกไอโซเลตออกจากกันนะครับมันก็จะเหมือนกับเป็นไฟ AC ปกตินี่แหละแต่มาในรูปลักษณะของไฟกระแสตรงนะครับเพราะว่าไฟ AC ที่เราใช้งานกันตามบ้านนะครับปกติแล้วเนี่ยมันจะมีไฟมาทั้ง2เส้นอยู่แล้วนะครับมันจะมีไฟมาทั้ง2เส้นอยู่แล้วแต่ว่าการไฟฟ้าเนี่ยเขากำหนดนะครับให้แยกมาเป็นสายลายและสายนิวตันโดยสายเส้นหนึ่งเนี่ยก็คือเขาจะกำหนดให้เป็นสายนิวตันก็คือเอาลงดินนะครับเอาลงดินทำเป็นสายนิวตันไปนะครับดังนั้นเมื่อเราใช้งานผ่านวงจรกริดกูนะครับถ้าเกิดเราผสมออกมาแล้วเราเอาไปต่อเข้าช่อง PV in ของเครื่องอินเวอร์เตอร์เนี่ยนะครับหากอินเวอร์เตอร์เครื่องนั้นนะครับมีการต่อสายดินนะครับมีการต่อสายดินของช่อง AC out เพื่อให้มันไฟมันวิ่งออกแค่1เส้นนะครับถ้ามันมีการต่อสายดินที่ช่อง AC out เมื่อไหร่ปุ๊บก็จะทำให้เครื่องพังได้นะครับก็อย่างที่อธิบายไปส่วนเรื่อง isolate นะครับผมก็ไม่ได้ศึกษาข้อมูลลงลึกนะครับก็เพื่อนๆสามารถไปหาข้อมูลได้นะเพราะผมยังมองว่าเป็นเรื่องไกลตัวสำหรับการใช้งานของผมอยู่นะครับหรือเพื่อนๆท่านไหนสามารถให้ข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้ได้ก็สามารถคอมเมนต์ให้รายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับเพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับสมาชิกท่านอื่นๆนะครับที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราต่อเข้าไปนะครับมันก็จะทำ
ให้เครื่องอินเวอร์เตอร์ของเราพังได้นะครับโดยเฉพาะช่อง PV-in นะครับแล้วก็เพื่อนสมาชิกท่านนี้ก็ยังส่งลิงก์นะครับคลิปวิดีโอของช่างเล็กนะครับมาให้ดูด้วยนะก็จะเห็นว่าช่อง PV-in นะครับพังเสียหายนะครับนะก็เกิดจากตรงนี้แหละนะครับที่เราเอาไปต่อใช้งานนะครับถามว่าใช้งานได้ไหมมันก็ใช้งานได้ครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกเราต้องไม่ต่อสายดินจากช่อง AC out ของเครื่องอินเวอร์เตอร์นะครับส่วนคนที่ก็ต่อเนี่ยเพราะว่ามันจะมีอุปกรณ์ไฟฟ้าบางประเภทครับที่มันจะไม่ทำงานถ้าเกิดมันมีไฟออกไป2เส้นนะครับถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้านะที่มันบังคับว่ามันจะต้องใช้งานแบบมีไฟเส้นเดียวอะไรเงี้ยเราก็สามารถเอาระบบนี้เข้าไปร่วมผสมได้นะครับส่วนเรื่องของการต่อนะครับสายดินนะจากช่อง AC out เดี๋ยวผมก็อาจจะทำคลิปให้ดูแยกออกมาอีกต่างหาก1คลิปนะครับเพราะว่าผมเองก็ยังไม่ได้ต่อเนาะเพิ่งจะขึ้นแผงขึ้นอะไรนะครับก็เดี๋ยวยังเหลือการเดินไฟการเดินสายไฟนะอะไรอีกหลายๆอย่างนะครับติดตั้งตัวเครื่องแล้วก็อุปกรณ์นะก็เดี๋ยวจะค่อยๆทำทยอยทำออกมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็แชร์เป็นข้อมูลการใช้งานให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับได้รับชมกันนะครับทีนี้ในส่วนของข้อ2ครับถ้าหากเราใช้ไดโอดบลิดนะครับแบบ1ตัวเนี่ยนะครับเพื่อนๆสมาชิกแจ้งมาว่ามันจะมีไฟย้อนนะเข้าทางขั้วลบตรงนี้นะครับนะเข้าทางขั้วลบแล้วก็ไฟย้อนเข้าไปที่แผงได้นะครับมันก็เลยออกมาเป็นแบบ2ตัวแบบนี้นะครับเพื่อจะไม่ให้ไฟย้อนนะครับก็อย่างที่แจ้งไปข้างต้นนะครับว่าไฟ AC เนี่ยนะครับเมื่อแปลงออกมาแล้วเนี่ยมันแปลงออกมาเป็นขั้วบวกขั้วลบได้จริงแต่ว่ามันไม่ได้แยกไอโซเลตออกมาให้ด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นมันก็ยังมีไฟออกมาทั้ง2เส้นเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมนะถ้าเกิดเราใช้ไดโอดบิด1ตัวนะครับมันก็จะมีไฟย้อนขึ้นไปที่แผงแน่นอนเลยนะครับถ้าเกิดเราไปจับหรือไปสัมผัสเนี่ยก็จะเป็นอันตรายได้นะครับทีนี้ผมก็จะมาทดสอบให้ดูกันก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับว่าไฟย้อนยังไงอะไรยังไงนะครับหรือว่ามันมีไฟเนี่ยแปลงออกมาแล้วเนี่ยมันยังมีไฟจริงไหมนะครับเดี๋ยวผมเริ่มจากโซลาร์เซลล์ก่อนนะครับฝั่งโซลาร์เซลล์นะ DC โซลาร์เซลล์ก็ยังเป็น1แผงอยู่เหมือนเดิมนะครับนะฝั่งนี้ก็จะเป็นไฟ AC นะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูก่อนนะครับก็คืออันนี้ก็จะเป็นระบบจากคลิปที่แล้วนะครับก็ต่อแบบคลิปที่แล้วเลยนะครับเดี๋ยวเริ่มจากวัดไฟให้ดูก่อนนะครับผมทำการเปิดแล้วนะครับAC ยังไม่ได้เปิดนะครับผมทำการวัดไฟให้ดูก่อนนะไฟขาเข้านะครับ39 โวลต์นะครับโดยประมาณเนาะเห็นเนาะนะครับไฟขาออกครับ47แล้วครับขาเข้าครับ39นะขาออก46ครับก็แสดงว่าคาปานะช่วยนะครับช่วยในการจ่ายกระแสด้วยนะครับมันก็เลยออกมาเยอะนะครับทีนี้ผมจะให้ดูนะครับผมจะเอาไขควงวัดไฟนะเอาไขควงวัดไฟวัดให้ดูนะครับว่ามันมีไฟไหมไม่มีนะครับเห็นไหมเอ่ยไม่มีนะครับมันไม่มีไฟนะเพราะมันเป็นไฟกระแสตรงไฟ DC นะครับทั้งขาเข้าทั้งขาออกนะครับไม่มีไฟนะครับไม่มีไฟนะที่ตัวคาปาล่ะก็ไม่มีนะครับเห็นไหมไม่มีไฟขึ้นนะครับไม่มีไฟนะเพราะฉะนั้นถ้าเป็น DC มันก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วนะครับกระแสตรงนะเดี๋ยวทีนี้เอาตัวนี้ช่วยวัดอีกตัวหนึ่งผมจะตั้งไปที่โหมดไลฟ์นะครับเห็นนะครับผมจิ้มแล้วนะไม่มีนะครับสีเขียวนะปลอดภัยนะครับนี่ก็ปลอดภัยนะครับทั้ง2ขั้วเลยนะบวกลบทีนี้ขาเข้าขาออกก็นะครับก็จะเห็นว่าเป็นแบบนี้นะเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือตัวแผงเนี่ยนะครับมันยังไม่ใช่แรงดันสูงด้วยนะก็อาจจะเห็นเป็นแบบนี้นะครับแต่ก็เป็นพอเป็นแนวทางนะครับเพราะว่าอันนี้เราก็ต่อแล้วเนาะไม่มีไฟนะครับไม่มีไฟนะโอเคทีนี้นะครับ
ผมจะปิดตัวนี้ออกจะปิดไฟ DC ก่อนนะครับผมจะมาลองทดสอบให้ดูนะในส่วนของฝั่ง AC นะครับหรือว่าไฟบ้าน220โวลต์นะครับผมเปิดแล้วนะผมปิดตัวนี้อยู่นะครับมาดูของฝั่งตัวนี้กันบ้างนะครับมีไฟนะครับอันนี้คือขั้ว L นะขั้ว N นะครับขั้ว N ไม่มีนะครับL มีนะ N ไม่มีนะครับทีนี้พอแปลงออกมาแล้วครับมีไฟไหมเพื่อนๆดูนะมีนะครับเนี่ยไฟแสงมันจะอ่อนๆหน่อยแต่มีนะครับขั้วลบล่ะขั้วลบก็มีนะครับเห็นไหมเอ่ยนี่ครับมีนะอันนี้ก็มีนะครับสรุปว่าคือมันมีไฟทั้ง2เส้นนะมีไฟทั้ง2เส้นเลยนะครับถึงมันจะแปลงออกมาเป็น DC แล้วแต่มันก็มีไฟนะครับผมเอาตัวนี้วัดให้ดูนะครับเป็นสีแดง High มีไฟตัวนี้เป็นนิวตันไม่มีนะครับตัวนี้มีนะครับทีนี้พอออกมาข้างล่างแล้วนะครับมีนะครับมีนะครับทั้งระบบดิจิตอลแล้วก็ระบบอนาล็อกแบบนี้นะครับตรวจเจอนะครับตรวจเจอทั้งคู่นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีนะครับที่ให้ดูนะว่าถึงมันจะแปลงเป็น DC แล้วนะครับแต่ว่ามันไม่ได้มีการแยกไอโซเลตนะครับมันก็เลยยังมีไฟออกมาอยู่ทั้ง2เส้นเลยนะครับทีนี้การต่อแบบนี้ครับนะทำไมมันถึงไม่มีไฟย้อนเดี๋ยวผมจะเปิดไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เข้าไปนะครับแล้วก็ขอวัดให้ดูก่อนนะครับตัดเป็นระบบออโต้นะเดี๋ยววัดไฟให้ดูก่อนนะครับขาไหนก็ได้นะครับ313โวลต์นะครับ313โวลต์วัดไฟ DC 37โวลต์36โวลต์วัดไฟ AC 222โวลต์224โวลต์แปลงออกมาแล้วผ่านคาปาแล้ว313โวลต์นะครับทีนี้เราจะมาวัดไฟกันนะครับตรงนี้มีไฟใช่ไหมครับพอเรามาพ่วงกับตรงนี้ข้างล่างก็มีไฟเหมือนกันนะครับข้างล่างก็มีไฟเหมือนกันผมมาวัดให้ดูนะครับมีไฟนะครับเห็นไหมเอ่ยมีไฟนะครับอันนี้ก็มีไฟนะครับอันนี้ก็มีไฟนะครับพอเราพ่วงกันนะนี่ก็มีไฟนะครับก็อย่างที่บอกครับมันไม่ได้แยกไอโซเลตทีนี้ถ้าเราต่อแบบนี้ยังไงมันก็ย้อนขึ้นไปไม่ได้ถูกไหมครับพอเราใช้2ตัวเราไม่ได้พ่วงขาตัวนี้ด้วยกันนะครับกับแผงโซลาร์เซลล์กับไฟนี้นะครับเพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์มันอยู่ข้างบนแล้วนะครับผมจะให้ดูนะครับว่านี่นะครับมันไม่มีไฟนะไม่มีไฟติดนะครับมันก็ไม่ย้อนนะเพราะว่าไดโอดมันเดินทางเดียวนะครับไฟมันเดินได้ทางเดียวอันนี้มันก็เลยไม่ย้อนนะครับตัวนี้ล่ะมีไฟไหมไม่มีนะครับวัดของในส่วนของดิจิตอลกันบ้างนะครับมาวัดกันดูนะครับดูนะครับไม่มีไฟย้อนนะครับก็ไม่มีไฟย้อนนะครับเห็นไหมครับอนาล็อกก็ไม่มีดิจิตอลก็ไม่มีนะครับข้างล่างนี้มีไฟปกติมาทั้ง2เส้นนะครับอันนี้ไม่มีนะอันนี้เป็นขั้ว N นะครับขั้วนิวตันนะข้างล่างพอแปลงออกมาแล้วมีครับมีทั้ง2เส้นเลยนะครับทั้งขั้วบวกขั้วลบนะครับก็เลยเป็นที่มานะเนี่ยถ้าเราต่อแบบนี้ครับมันไม่ย้อนอันนี้เป็นฝั่งแผงขาเข้าถูกไหมฮะไม่มีอยู่แล้วนะครับไม่ย้อนนะไม่ย้อนนะครับทีนี้ก็เข้าใจแล้วนะว่าถ้าทำระบบนี้นะครับมันก็จะไม่ย้อนนะครับไม่ย้อนไฟที่ออกมาเนี่ยจะไม่ย้อนขึ้นแผงนะครับแล้วก็ไฟที่ออกจากตรงนี้ไปเข้าเครื่องไฮบริดอินเวอร์เตอร์ก็ห้ามนะครับห้ามเอาไปห้ามเครื่องอินเวอร์เตอร์ของเราต่อนะครับต่อสายดินที่ช่อง AC out นะครับเพราะไม่งั้นก็เครื่องก็จะเกิดความเสียหายได้นะครับเพราะอย่างที่บอกครับอธิบายไปนะก็มันไม่ได้แยกไอโซเลตนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะมาต่อนะครับแบบ
ตัวเดียวให้ดูนะต่อแบบตัวเดียวนะครับรวมทั้งไฟ AC แล้วก็รวมทั้งไฟแผงนะครับแล้วจะให้ดูนะครับว่าไฟมันย้อนขึ้นไปยังไงเดี๋ยวผมขอต่อวงจรแป๊บหนึ่งครับได้ทำการต่อเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดเป็นการต่อใช้งานนะครับไดโอดบลิด5ขาแบบ1ตัวนะครับรวมทั้งไฟ AC นะครับแล้วก็รวมทั้งแผงโซลาร์เซลล์เข้าไว้ในตัวเดียวกันนะครับลักษณะการต่อก็จะเป็นแบบนี้อันนี้ก็เป็นลายนะครับลายของไฟบ้านนะครับ AC 220 โวลต์นะอันนี้ก็เป็นนิวตันนะครับนิวตันของไฟ AC นะครับส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นขั้วบวกจากแผงโซลาร์เซลล์นะอันนี้ก็เป็นขั้วลบจากแผงโซลาร์เซลล์แล้วในขั้วลบเนี้ยมันก็ต่อเอามาใช้งานได้ด้วยนะครับใช้ร่วมกันนะครับช่องที่เราจะเอามาใช้งานนะครับซึ่งเราก็เอามาผ่านตัวคาปานะครับเดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดูนะครับว่าไฟมันย้อนกลับขึ้นไปที่แผงได้ยังไงนะครับก็เอาให้เห็นภาพกันไปเลยนะครับผมเปิดทั้งคู่เลยนะครับผมเปิดDC เข้ามาก่อนนะครับแล้วผมก็เปิด AC ด้วยอันดับแรกครับขอวัดไฟให้ดูก่อนนะครับโอเคผมวัดที่ AC ก่อนนะครับขาเข้านะ222 224นะครับไฟ DC 37 โวลต์เหมือนเดิมนะครับขาออกครับผ่านคาปาด้วยก็ผลลัพธ์เท่ากันนะครับ313 โวลต์นะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนโหมดนะครับเป็นโหมดไลท์นะครับเดี๋ยวนะโหมดไลท์นะครับเปลี่ยนเป็นโหมดไลท์นะเพื่อเอาไว้วัดไฟนะครับผมจะวัดให้ดูนะครับL ก่อนนะครับลายลายของ AC นะครับนิวตันนะครับนิวตันไม่มีนะนิวตันไม่มีนะครับทีนี้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับขั้วบวกมีแล้วนะครับมีแล้วนะครับนี่แหละคือไฟย้อนนะครับขั้วลบก็ไม่ต้องสืบครับย้อนมีแล้วนะครับถ้าเราต่อแบบนี้ดูครับย้อนขึ้นมาจริงไหมผมแตะขั้วลบนะครับก็มีขั้วบวกก็มีนะครับมีไฟแล้วนะครับเนี่ยแหละครับถ้าเราต่อแบบนี้มันย้อนนะครับโดยผ่านเส้นใดเส้นหนึ่งเข้าไปนะครับก็น่าจะย้อนจากตัวนี้ครับหลักๆเลยนะครับฝนตกนะครับเสียงอาจจะดังหน่อยนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของแบบการวัดแบบอนาล็อกกันบ้างนะครับก็ยังมีไฟอยู่เห็นไหมยังมีไฟนะครับขั้ว L ลายนะครับนิวตันไม่มีนะครับทีนี้ขั้วบวกของแผงโซลาร์เซลล์นะครับความจริงมันก็ไม่ควรจะมีแต่พอมาต่อแบบนี้ครับมันมีไฟด้วยนะครับนี่ครับขั้วลบมีแน่ๆครับก็คือมันน่าจะวิ่งไปถึงกันนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องสืบครับมีอยู่แล้วนะครับก็น่าจะพอให้เห็นนะครับเป็นข้อมูลนะครับว่าการต่อใช้งานนะครับเราจะต้องต่อใช้งานแบบไหนถึงจะปลอดภัยนะครับก็ถ้าจะให้ปลอดภัยจริงๆนะครับก็ต่อ2ตัวแยกนะครับอย่างที่ได้ทำคลิปแนะนำไปนะครับตามคำแนะนำของเพื่อนๆสมาชิกที่แจ้งเข้ามานะครับต่อ2ตัวนะครับก็จะปลอดภัยกว่าแผงไฟไม่ย้อนนะครับไม่ย้อนเข้าแผงแต่ถ้าต่อแบบตัวเดียวนะครับประหยัดงบแต่อันตรายนะครับแบบนี้อันตรายนะครับก็เอาข้อมูลมาแจ้งให้เพื่อนๆสมาชิกทราบกัน2 เรื่องนะครับถึงข้อควรระวังในการใช้งานว่าถ้าเกิดเรานะครับเอาไปใช้กับเครื่องอินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์เครื่องนั้นจะต้องไม่ต่อนะครับสายดินจากช่อง AC out นะครับจะต้องไม่ต่อสายดินจากช่อง AC out เพราะไม่งั้นเครื่องจะพังนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือไฟ
รั่วนะครับไฟย้อนเข้าไปที่แผงโซลาร์เซลล์นะครับถ้าเกิดเราใช้ตัวเดียวแต่ถ้าเกิดเราใช้2ตัวแล้วต่อแบบในนี้นะครับก็วัดให้ดูแล้วนะครับว่าไม่มีไฟย้อนขึ้นไปที่แผงนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ถ้าเกิดผมให้ข้อมูลผิดพลาดนะครับหรือพูดอะไรผิดไปนะครับเพื่อนสมาชิกนะครับสามารถคอมเมนต์นะครับเข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะครับก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะก็ผมก็อย่างที่บอกครับคือก็ไม่มีความรู้ทางด้านนี้มาก่อนเลยนะครับนะก็มาศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะในส่วนที่เราจะใช้งานนะครับในระบบโซลาร์เซลล์นะสุดท้ายนี้ครับก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับพ่อบ้านโซล่าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ